ทำไรอะไปไหนเนี่ยยางอุปกรณ์ไงไปทำอุปกรณ์เหรอจริงป่ะเฮ้ยขอแบบปิดตาข้างหนึ่งเฮ้ยผมบังตาข้างหนึ่งจะได้เหมือนหามาเลยนะครับหลายคนเรียกร้องเลยเกิน Kawasaki ZX25R นะครับเป็นรถที่มีคนพูดถึงแล้วก็แม่โดนขิงเยอะมากที่สุดในชั่วโมงนี้นะครับใช้คำว่ามาแทนในตัว CBR 250นะครับ250ตอนออกมาใหม่ๆนะครับตัว Double R Honda แม่โดนขิงต่างๆนานาตัวนี้ออกมาโดนขิงไม่ต่างกันเลยบางคนก็ว่าอู้รถมันทำไมราคาแพงจังแรงก็ไม่แรงวิ่งแล้วมีแต่เสียงอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ผมว่ามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าเสน่ห์ของคำว่ารถซุปเปอร์สปอร์ตได้ไหมหรือเรียกว่ารถสายสนามแล้วกันแต่อยู่ในคลาสพิกัด250 cc มันมีเสน่ห์อะไรยังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับรีวิวโดยรอบทั้งคันและเดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปวิ่งบนท้องถนนไปฟังเสียงบรรยากาศเลยว่าเสียงมันเป็นอย่างนั้นมันเขาเรียกว่ามันมีแต่เสียงอย่างที่เขาว่ากันไหมแต่ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสได้ขับ ZX25R มาทั้งหมด2ครั้งนะครับแต่ต้องบอกตามตรงว่าทั้ง2ครั้งไม่เคยมีโอกาสได้ขี่บนถนนเลยครั้งแรกผมมีโอกาสได้ขี่ที่พีรัสเซอร์กิตครั้งที่2ได้ขี่ที่ไทยแลนด์เซอร์กิตส่วนตัวมีความรู้สึกว่าขี่ในสนามมันสนุกว่ะในฟิลที่ผมว่าใช่250ถามว่ามันแรงไหมกำลังดีในพอประมาณอย่างถ้าไทยแลนด์เซอร์กิตผมว่ามันกำลังสนุกเลยแหละแต่โอเควิ่งบนถนนเป็นไงเดี๋ยวไปลองดูกันในท้ายคลิปแล้วกันมาดูกันที่เสียงกันเลยดีกว่า250 cc 4 สูบเรียงเสียงหวานยิ่งนักฟิลสตาร์นี่ผมว่าไม่เหมือน ZX6 นะแล้วก็ไม่เหมือน ZX10 นี่สตาร์ทว้าปักมันจะตดก่อนถ้าเกิดใส่ท่อพวกช็อตตี้นะครับจะลั่นแบบอารมณ์ดุกว่านี้ ZX6 ก็จะอารมณ์แบบโหดกว่านี้หน่อยแต่ตัวเนี้ยฟิลมันประมาณไหนรู้ไหมใครที่เคยมีโอกาสได้ขับรถ4 สูบเรียงเครื่องไม่เกิน400 cc ในยุคก่อนซุปเปอร์โฟร์หรือแต่ก่อนจริงมันก็มีนินจา250ในสมัยก่อนที่เป็น4 สูบเรียง250 cc 400 cc เนี่ยเสียงมันประมาณนี้แหละซึ่งมันจะไม่เหมือนจะเหมือนไหมสิ่งที่ไม่เหมือนคือมันลากรอบได้มากกว่าลองนึกภาพเอา ZX10R ลาก10,000 รอบเกียร์1ลาก10,000 รอบความเร็วจะไปแตะประมาณ100นะครับเกียร์2จะขึ้นไปเกือบ200เลย650CBR 6ไม่ใช่ CBR ZX6R ก็จะเป็นโอเคมันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งที่รู้สึกว่ามันก็แรงแต่ตัวนี้มันจะเลสไลน์เนี่ย 17,000 รอบอันนี้ 8,000 รอบ 12,000 รอบ 16,000 รอบยังไม่รอบตัดเกรงใจนะครับนี่แหละคือเสน่ห์ที่ว่าถ้าเป็นในยุคคาร์บูเรเตอร์ลากได้ประมาณเกือบ 20,000 รอบนะเสียงมันจะหวานกว่านี้อีกมาดูกันต่อนะครับเดี๋ยวขอดับเครื่องแล้วกันเดี๋ยวเสียงมันแทรกนะครับคำว่ารถสปอร์ต250 cc ทำไมมันแพงอย่างส่วนหนึ่งผมว่าโอเคด้วยเครื่องอาจจะส่วนหนึ่งด้วยคาแรคเตอร์ของเครื่องนะครับบางคนจะเทียบว่าอุ้ยทำไมไม่ซื้อนินจา400ทำไมไม่ซื้อนินจา650ทำไมไม่ซื้อ CBR 500R ต่างๆนานาคือถ้ามองจริงนินจา400นินจา650ยังเป็นคำว่าสปอร์ตทัวริงนะครับหรือแม้กระทั่งตัวนินจา300ที่300กับ300 cc เลยไอ้นี่250ไอ้นั่นก็สปอร์ตหรือเปล่ามันก็ยังมีความเป็นสปอร์ตทัวริงแต่ทำว่าสายสนามจริงอันนี้คือชัดเจนที่สุดอย่างเอาแค่คาวาซากิอย่างเดียวก็อย่างที่บอกนะครับอารมณ์เนี้ยตอนนี้มีแค่ ZX25R แล้วก็ ZX6R แล้วก็ ZX10R เลยที่เป็น Racing Replica นะครับสิ่งที่ถ้าตัดเรื่องเครื่องยนต์ไปสิ่งที่มันไม่เหมือนกับคำว่านินจา400หรือว่านินจา300 250อะไรทั่วไปธรรมดาคืออะไรเรื่องท่านั่งความกระชับนะครับสังเกตว่าท่านั่งเนี่ยผมขับแล้วรู้เลยรถเดิมๆคุยกันที่สแตนดาร์ดนะครับอันนี้ก็เดิมเหมือนกันเห็นแดงๆนี่คือเป็นตัวใส่เพิ่มแต่แฮนด์กับเบาะทุกอย่างยังเดิมหมดนะครับโอเคพักเท้าอาจจะแต่งขึ้นอาจจะปรับองศาพักเท้านึงแต่ผมว่าใกล้เคียงของเดิมแต่ที่ผมเคยขับของเดิมนะครับตัวนี้มันไม่เหมือนกับพวกตระกูลนินจา300นินจา400เลยอันนั้นจะมีความรู้สึกว่าสบายกว่าคอมฟอร์ตกว่าด้วยความที่ท่านั่งเขาจะแบบอารมณ์แบบรถเดินทางแต่ตัวนี้รู้เลยพอเป็น ZX25R มันเป็นท่าที่ชนิดที่ว่าเขาเรียกว่าเนี่ยท่าการขับขี่นะครับมันจะเข้าแบบเราไม่ต้องอย่างถ้าเกิดบางคนจะเอาพวกนินจา400หรือว่านินจา250นินจา300ส่วนใหญ่เขาจะไปปรับแฮนด์ปรับโชคปรับอะไรให้แบบไม่ได้ปรับโชคปรับแฮนด์แล้วก็ปรับ
พักเท้าให้มันเป็นท่านั่งอย่างนี้นะแต่ท่านั่งเนี่ยในตัว ZX25R มันคือมีมาเลยแบบพร้อมที่จะแบบเลี้ยวด้วยหน้ายางนะครับหรือเข่าจะเช็ดพื้นเลยนะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งโอเคด้วยท่านั่งแล้วที่ว่าลาพิค่ามันต้องเป็นอารมณ์เนี้ยวิ่งบนถนนนานๆอาจจะเมื่อยหน่อยแต่อารมณ์แบบสั้นๆวิ่งในเซอร์กิตมันได้อารมณ์โดยที่ท่านั่งมันไม่ต้องปรับเลยยกเว้นเกียร์โยงที่อาจจะแบบยกให้สูงกว่านี้เลยก็ว่านไปตามถนัดที่คนอื่นถนัดแต่ละคนนะครับตามความถนัดแต่ละคนต่อมาสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนในตัวรถปกติอย่างนินจา400เอาว่าตามจริงนั่นคือช่วงล่างนะครับคาแรคเตอร์ช่วงล่างจะไม่เหมือนในตัวรถปกติหรือรถสายถนนทั่วไปอยากบอกว่าอย่างหนึ่งผมว่าสิ่งที่ ZX25R ทำให้เราคนขี่รู้สึกว่ามันไม่แรงเลยเพราะอะไรช่วงล่างมันดีเกินไปอะไรคือคำว่าช่วงล่างมันดีเกินไปนึกภาพไหมครับบางคนน่ะเล่นรถแรงความรู้สึกแรงคืออะไรเปิดตัวกระแทกคันเร่งแรงๆไปปื๊ดรถมีการเหินไปข้างหน้าโดดไปข้างหน้ามีการเชิดเนี่ยถ้าช่วงล่างไม่ดีรถมันจะเสียอาการมันจะมีอาการไม่ว่าจะโชคหลังกดโชคหน้ายืดมันจะทำให้นี่แหละพออาการไหวที่ทำให้รู้สึกแรงแต่ลองนึกภาพนะถ้ารถช่วงล่างดีเกินกำลังเครื่องยนต์คืออารมณ์แบบมันนิ่งไปหมดมันนุ่มไปหมดจนทำให้รู้สึกว่ารถมันไม่เสียอาการมันเลยทำให้รู้สึกว่ารถมันไม่แรงอยากให้เครื่องมันแรงไปได้มากกว่านี้อีกบางคนในตลาดบ้านเราเน้นแต่เครื่องเดียวแรงไว้ก่อนเบรกไม่อยู่ช่างมันโชคย้วยโชคนุ่มไม่อยู่เอาช่างมันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งแหละที่ผมพยายามจะบอกว่าบางคนเดี๋ยวนึกภาพไม่ออกนึกภาพไหมครับเวลาเราเปิดคันเร่งเนี่ยคันนี้ที่ทำให้ZX25R มันรู้สึกว่าไม่แรงเพราะว่าช่วงล่างที่ผมบอกนะครับผมขึ้นมานั่งผมรู้เลยว่าฟีลการที่เราทิ้งตัวลงมาเนี่ยจังหวะโชคยุบเนี่ยไม่เหมือนในฟีลรถปกติทั่วไปแต่นี่แหละคือทำให้คันนี้มันไม่เสียอาการคือจังหวะที่เราเปิดคันเร่งปื๊ดถ้าเป็นรถทั่วไปโชคหลังมันจะเกิดอาการยุบโชคหน้าจะเกิดอาการยืดขึ้นมามันก็เลยบอกมันก็จะเกิดความไหวในการคอนโทรลออกตัวนะครับแต่อันนี้รู้เลยว่ามันจะนิ่งเพราะว่าจังหวะเราเปิดคันเร่งแรงๆโชคหลังมันเฟิร์มนะครับมันก็เลยจะซับไม่ให้โชคหลังมันโยนไปข้างหลังมากจังหวะเราขับมาเร็วๆเราเบรกปุ๊บเนี่ยโชคมันไม่ยุบตัวลงไปเยอะมากช่วงยืดมันไม่เยอะไม่ยืดเยอะเหมือนรถตลาดเหมือนไม่ใช่เหมือนรถที่วิ่งบนท้องถนนทั่วไปมันก็เลยเป็นฟีลที่นี่แหละถามว่ามันจะดีไหมคือข้อดีทำให้รถมันช่วงล่างรถมันคุมง่ายนะครับแต่อาจจะบางคนถ้าเกิดฟีลลิ่งจะรู้สึกรถทำไมมันไม่แรงว่าตามจริงแหละมันเป็นโจทย์เดียวที่ผมเคยอธิบายในตัวที่เคยรีวิวในตัว Honda 250RR นะครับที่ถ้ามองแค่ CC 250ราคารถป้ายแดง 200,000 กว่าบาท 200,000 กลางๆทำไมมันแพงจังนะครับอันนี้มือ2ก็ประมาณ 200,000 แสนปลายๆนะครับว่าตามจริงก็ยังรู้สึกแพงเมื่อเทียบกับ Ninja 400หรือว่า Z 400เนี่ยมือ2ก็แสนกว่าบาทเองแสนต้นๆนะครับพวกตระกูล Z Ninja 300ตัวเก่านี่เดี๋ยวนี้ 5-6 หมื่นยังมีเลยมันก็เลยทำให้คนช่างใจถ้าเกิดมองกันเขาว่า CC ถ้าโจทย์คุณไม่เข้าใจโจทย์เขาว่า Racing Replica ก็อาจจะไปเล่นพวกนั้นดีกว่าแต่ถามว่า250RRไม่ZX25R แม่ชอบจำสลับนะครับมันจะเป็นฟีลที่แบบส่วนตัวผมชอบนะกลายเป็นว่ารถเดิมอยากบอกว่าคนที่อยากจะไปลงแท็กลงเซอร์กิตลงสนามซ้อมไม่ได้เอาแข่งขันนะเอาว่าอยากเพิ่มทักษะตัวเองเนี่ยรถเดิมลงสนามได้เลยโดยที่ไม่ต้องปรับแต่งใดๆนะครับนี่คือสิ่งที่คอนเซ็ปต์ของรถที่มันให้มาแหละมาดูที่เครื่องยนต์ต่อใส่มาพร้อมๆนะครับสลิปเปอร์คลัตช์นุ่มสลิปเปอร์คลัตช์ไม่ได้ทำให้นุ่มครับคลัตช์เนี่ยเป็นคลัตช์สายจริงแต่นุ่มกลับมาที่สลิปเปอร์คลัตช์ต่อวนไปวนมาสลิปเปอร์คลัตช์คือมีหน้าที่จังหวะที่เราเชนเกียร์หึ่งโดยเฉพาะเนี่ยรอบเครื่องเนี่ยมันสามารถลากได้ประมาณ 16,000-17,000 รอบถ้าเราเชนจาก3เพื่อลดเกียร์น่ะลดเกียร์จาก3 2 1อาจจะเกิดอาการรอล็อกได้กรณีที่รถไม่มีสลิปเปอร์คลัตช์นะครับคาวาซากิใส่มาให้แต่ส่วนตัวผมว่าสลิปเปอร์คลัตช์มีตั้งแต่ตระกูลนินจา300แล้วแหละแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือ Quick Shifter นะครับกล้องแพนมานี่นะครับนี่ Quick Shifter ขึ้นและลงเลยอย่าบอกว่าในตลาดตอนนี้สิ่งที่ทำให้ตัวนี้ว้าวในขณะที่รถเปิดในตอนที่รถเปิดตัวนั่นคือ ZX25R เป็น4สูบเรียงเครื่องเล็กในทศวรรษนี้กับอีกจุดหนึ่งคือได้ Quick Shifter ขึ้นและลงเลยก็เป็นสิ่งที่ค่ายอื่นหรือแม้กระทั่งรถในค่ายที่ราคาไล่เลี่ยกันยังไม่ได้อารมณ์นี้นะแต่ผมไม่ชอบจุดหนึ่งของตัว ZX25R คืออะไรไหมก้านคันเกียร์ของ Quick Shifter เขาวางขนานกับตัวแป้นเกียร์มันทำให้อะไรนะ
ตอนที่ผมไปขี่ในสนามอะจังหวะที่ผมกดเกียร์ชิปลงมาเนื่องจากรองเท้าผมมันเป็นหัวใหญ่นะครับชอบไปเตะโดนเหยียบโดนในตัวคันเกียร์แทนทำให้กดเกียร์ไม่ได้นะครับแต่เกียร์ตัวนี้เดี๋ยวต้องไปลองดูเพราะว่าอันนี้เป็นเกียร์โยงแต่งแล้วสังเกตเห็นเป็นสีแดงๆดำๆเนี่ยเป็นเกียร์โยงแต่งที่รู้สึกว่าขาคันเกียร์มันขยับออกมาไม่รู้ว่าจะเหยียบโดนอะไรบอกตามตรงยังไม่ได้ไปลองขี่บนถนนนะครับแต่จุดหนึ่งที่ผมแอบไม่ชอบที่เคยขี่ครั้งแรกจุดเดียวเลยแหละที่รู้สึกว่าไม่ชอบในรถรุ่นนี้นะเพราะว่าดูในรถรุ่นอื่นจริงๆอะขาคันเกียร์เนี่ยเขาจะแทงขึ้นมาอย่างนี้และก้านมันก็จะอยู่อย่างนี้ทำให้เราเหยียบยังไงเราก็จะไม่เหยียบโดนก้านคือชิปเปอร์นะครับเหยียบแรงๆอาจจะหักหรืออาจจะงอได้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าหงุดหงิดเหมือนกันตอนนี้ขับนะครับชอบจุดหนึ่งของคาวาคือค่อนข้างจะใส่จัดเต็มมาถึงแม้ว่าจะเป็นคลาสเล็กนะครับ250ccเนี่ยคือชิปเตอร์ขึ้นลงมาจุดหนึ่งละคันเร่งก็เป็นคันเร่งไฟฟ้าคันเร่งไฟฟ้าเลยมาพร้อมกับอะไรโหมดการขับขี่แต่ผมแนะนำว่าได้มาคงปรับเป็นโหมด F ที่กำลังมาสูงสุดแล้วเพราะว่าถ้าน้อยกว่านี้เดี๋ยวมันจะรู้สึกอึดอัดไปมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะโดนแซวหนักมากกว่านี้ Traction Control ก็มี ABS ก็มีมันเลยทำให้แม่มาแบบจัดเต็มจริงๆนะครับก็นั่นแหละโดยรวมนะผมว่ามันก็เป็นคาแรคเตอร์รถและสไตล์ของมันแหละคนจะว่าอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้ผมว่าหลายคนเห็นดราม่าในกลุ่ม ZX25 เยอะนะว่าชอบโดนคนอื่นเขาขิงแต่ผมอยากจะบอกไว้จุดหนึ่งเลยไอคนที่เคยขิงคุณอ่ะเผลอๆอาจจะไม่เคยแม้แต่กดสตาร์ท ZX25R เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจนะเพราะว่านึกภาพไหมพอทำ4 สูบเรียงคนก็จะบอกว่าทำไมไม่ทำ2 สูบ2 สูบกำลังต้นมันดีกว่าพอ Honda ทำ2 สูบทำไมไม่ทำ4 สูบเรียง4 สูบเรียงวัยรุ่นชอบมากกว่าคือคนเรามันพร้อมจะติได้ทุกเมื่อนะโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยได้สัมผัสมันนะอันนี้ก็อย่าไปซีเรียสเลยผมว่าอย่าไปใส่ใจดีกว่าเอาว่าเราชอบมันก็เงินเราก็ซื้อของเราเองไปนะครับไม่ต้องไปสนใจดับเครื่องหน่อยมันจะมีอีกจุดหนึ่งขอเสริมอีกจุดหนึ่งนะครับบางคนจะเทียบราคาว่าเฮ้ย ZX25R เนี่ย200,000 กว่าบาทมือ2ก็แสนไปปลาย200,000นะครับกับ ZX6R มือ2อันนี้ว่าตามจริงนะตามโจทย์เนี่ยราคาตอนนี้ ZX6R ราคาเขาอยู่ประมาณช่วง 200,000 ผมเห็นราคาตลาดเอาแบบรถงงๆนะครับ 200,000 ก็กลางๆไปปลายถ้ารถของแต่งเยอะๆไม่น้อยๆ 300,000 กว่าก็มีตามราคาตลาดตามสภาพตามของแต่งเลยว่านไปเอาว่า ZX25R เพิ่มอีกนิดนึงได้ ZX6R แล้วหรือเปล่าผมว่าจะมองอย่างนั้นก็ได้ไหมแต่มันมีส่วนหนึ่งคืออะไรนะบางคนมองแค่ว่าออกรถเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่แต่อย่าบอกว่าพอเป็นคำว่า ZX25R การเซอร์วิสเมนเทนแนนซ์มันก็ถูกกว่ารถ600นะคือราคาอะไหล่ยังไงมันลดทอนลงมาถูกกว่าอยู่แล้วแต่จุดหนึ่งที่รู้สึกเห็นถึงความต่างเลยคืออะไรสังเกตที่ยางนะครับยางหน้าและยางหลังถ้าเป็น ZX25R เบอร์มัน150 60ขอบ17นะครับซึ่งมันเป็นยางไซส์ที่อยู่ในประมาณเนี่ยคลาสเนี่ย300 บวกลบ 400นะครับซึ่งถือว่าไม่แพงเปลี่ยนยางใหม่เกรดดีๆเลยราคาก็ไม่ถึงหมื่นอยู่แค่หลักพันนะครับแต่พอโดดเป็น ZX6R บางคนบอกใช่ออกรถเผลอๆน้อยกว่า ZX25R ด้วยซ้ำผ่อนอาจจะแพงกว่าหน่อยไม่ซีเรียสแต่พอเวลาดอกยางหมดถึงเวลาต้องเปลี่ยนแม่มันยังไม่ลื่นหัวแตกเลยใช้ไปก่อนแล้วกันเพราะว่ายางเบอร์ของ ZX6R ใช้เบอร์ที่มันใหญ่กว่านี้ราคามีอยู่ประมาณหมื่นบวกลบนะครับเกรดดีๆก็10,000 กว่าบาทมันก็เลยทำให้รู้สึกค่าสวิตช์ในนั้นตรงเนี้ยเอาว่าแค่ค่ายางเดียวอ่ะมันก็จะต่างกันต้องมองในเผื่อของกรณีเราซื้อมาแล้วเราต้องเซอร์วิสด้วยนะบางคนมองแค่ออกรถเท่าไหร่ผ่อนเบี้ยหัวแตกไม่สนใจนะครับแต่การเซอร์วิสต้องยอมรับว่า ZX25R 250cc ยังไงก็เซอร์วิสถูกกว่าจะถูกเหมือนพวกรถ2 สูบในค่ายอย่างพวกนินจา400เลยไหมอาจจะแพงกว่าเพราะว่ามีจาก2 สูบเป็น4 สูบหัวเทียนมันมีเยอะกว่าเขา2 หัวนะคนอื่นเขามี2 สูบอันนี้มี4 หัวก็หัวเทียนมันก็ไม่เท่าไหร่หลักร้อยนะครับแพงขึ้นมาก็อาจจะประมาณ1,000 กว่าบาทโดยประมาณต่อให้เป็นหัวเทียนดีๆนะครับก็นิดหน่อยนั้นโดยรวมผมว่าค่าปั๊มน้ำพวกนู่นนี่อะไหล่ฟุ่มเฟือยราคามันไม่หนีกับรถคลาส400-500 cc เท่าไหร่ก็อยู่ในราคาที่ผมว่ายังพอรับได้มันไม่ได้โดดเหมือนพวก600แล้วเซอร์วิสทีเห็นเราเริ่มเห็นหลักพันไปปลายหลักหมื่นนะครับอันนี้ก็ยังเซอร์วิสอยู่ที่ไม่ได้แพงมากต่อมาเรามาดูที่ช่วงล่างนะครับช่วงล่างก็อย่างที่บอกนะครับโชคหน้าอัพไซด์ดาวโชคหลังนี่วางนอนอย่างนี้เลยแม่วางแบบเลสซิ่งจัดคือผมฟิลเนี่ยแค่กดโชคมาก็รู้แล้วว่าแบบนี่แหละมันส่วนตัวผมว่าโชคหลังนี่ฟิลในการกดนี่อารมณ์เดียวกับ ZX6R เลยนะคือมันจะไม่เหมือนตระกูลรถสายเดินทางที่กดคือแค่ขึ้นมานั่งนี่รู้เลยว่ายุบตัวจะยวบเยอะนะครับเข้าโค้งจะล่อนๆหน่อยระบบเบรกนะครับดิสเบรกจะอยู่ฝั่งขวาฝั่งเดียวก็เรือๆแล้วสำหรับตัว 250cc นะครับคาลิเปอร์เบรกดูซะก่อนปกติเจอคลาสอื่นรุ่นอื่นค่ายอื่นใส่แค่ Excel นะครับแต่คาวาซากิใส่เรเดียนเมาส์4 พอร์ตด้วยนะครับนี่4 พอร์ตเลยปกติมักจะเจอจานเดี่ยวแต่เป็น2 พอร์ตนะครับในรถปกติทั่วไปอันเนี้ย
จานเดียวแต่เป็น4พอร์ตเรเดียนเมาส์อนาคตอยากจะอัพขนาดปั๊มใส่พวกเบมโบใส่อะไรที่แบบเบรกแล้วได้ฟิลกว่านี้ก็หาเปลี่ยนได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องต่อขานะครับมาดูคาลิปเปอร์หลังก็ปกติทั่วไปเป็นพอร์ตโตพอร์ตเดียวนะครับจานเดียวอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวก็เหมือนรถมาตรฐานแหละปะผมว่าเราไปลองขี่กันเลยดีกว่าว่าฟิลมันเป็นอะไรยังไงนะครับโอ้โหแม่ง แค่ความเร็ว30 Emotion มาเต็มโอ้โหคาแรคเตอร์เครื่องมันคล้ายสมัยอะไรรู้ไหมสมัยที่ผมรถสมัยขับซูเปอร์โฟร์อะโอ้โหเสียงมันมาเต็มจริงๆคือคาแรคเตอร์เครื่องยนต์นะครับอย่างที่ผมบอกไว้อะมันจะไม่เหมือนนะแรงม้าดูเหมือนจะไม่เยอะแต่กำลังเครื่องยนต์มันจะมาในรอบสูงจากที่ผมเคยมีโอกาสได้ขับในสนามอ่ะคือโหรอบนี่เราแบบยกเขาเรียกว่าบิดล้อเลยอะแล้วก็ยกคันเร่งก่อนเข้าโค้งได้ลึกกว่า เกือบจะเปกอยู่แล้วแต่ถ้าเราขับเกียร์ยานเนี่ยผมความเร็ว90นะครับความเร็ว100เข้าเกียร์5รู้เลยแหละว่ามันยานมากแต่ช่วงล่างนี่คือแบบฟีลผมชอบเลยมันจะเป็นฟีลลิ่งของเขาเรียกว่าช่วงล่างของรถสปอร์ตรถสนามนะที่มันจะแบบกระชับอะถามว่าโอเคมันอาจจะไม่นุ่มเหมือนนินจา400วิ่งตรงๆอาจจะไม่สบายกว่าแต่คือเนี่ยจังหวะเบรกเนี่ยรู้เลยคืออาการยุบตัวของโชคหน้านี่น้อยกว่าเยอะด้วยความที่โชคมันแข็งกว่านะครับแล้วเปิดคันแรกกระแทกลิ้นเหมือนกันกระแทกคันเร่งแรงๆเนี่ยมันเป็นฟิลอย่างที่ผมบอกเลยคือโชคหลังอ่ะมันไม่แบบเหมือนถูกขยี้ให้แบบมันบี้จนเราเสียอาการนะครับมันเลยทำให้ในจุดหนึ่งแหละนี่แหละคือจุดที่ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่มันไม่แรงนะผมว่าคำว่า250 cc ก็แรงแล้วแหละแต่ด้วยความที่ช่วงล่างมันดีอย่างที่เกริ่นไว้ต้นคลิปนะครับช่วงล่างมันดีเกินไปแม่เจ้า80ได้อารมณ์เสียงขนาดนี้ แรงอยู่นะแต่ผมว่าต้องเข้าใจรอบมันแหละคือกลับมาที่ตอนที่ผมขี่ในสนามนะคือรอบมันต้องตึงมือตลอดเนี่ยพอรอบมันไม่ถึง10,000เนี่ยมันยานปุ๊บตอนเราเปิดคันเร่งเนี่ยมันจะห่อละแต่ช่วง12,000 ถึง 14,000เนี่ยเอาว่ามาเต็มเลยแต่เสียงนี่เหมือนขับอยู่ประมาณความเร็วประมาณ200นะแต่ดูใหม่แม่เจ้า80แต่โอเคมันได้อารมณ์อ่ะก็แบบอารมณ์เสียง4 สูบเรียงนะครับที่แบบขวัญใจวัยรุ่นมันก็จะงี้หน่อยแต่เดินทางไกลแอบหนวกหูเหมือนกันนะแต่ส่วนตัวผมว่าถ้าตัดเรื่องเครื่องไปอะคาแรคเตอร์เครื่องยนต์กับท่านั่งนี่คือชัดเจนมากๆอะคืออยากได้ให้นินจา400นินจา650เป็นอารมณ์นี้ก็ต้องปรับเยอะเลยนะเพราะว่าความกระชับมันต่างกันเยอะเลยนี่ขนาดขับแค่ตรงๆนะแต่ถ้าเทโค้งอะขับในสนามอะจะรู้เลยว่าท่านั่งนี่คือใช่เลยมันก็จะงี้หน่อยตอนนี้ผมเปิดโหมด S นะครับก็คือกำลังมาสูงสุด traction control อยู่ที่1ตัว KTRC นะครับแต่ traction control ผมว่ากำลังเครื่องมันไม่น่าจะแบบขนาดแบบทำให้ยกได้ขนาดนั้นถ้าเราไม่เจาะจงยกโอเคอยู่แต่ต้องเข้าใจรอบมันแหละผมว่าคือถ้าคนเป็นคนที่ไม่ได้ขับลากรอบแบบรถมันจะไม่มีกำลังเลยกำลังมันจะมาช่วงประมาณ12,000นะครับ
ชคเอาอยู่อ่ะผมแอบรู้สึกว่าฟิลโชคมันแอบโชคหน้ามันแอบแน่นกว่าZX6อีกนะตอนผมขี่ZX6อะโชคหน้าผมต้องปรับให้แบบแข็งสุดเลยมันถึงจะเป็นฟิลอารมณ์นี้นะเพราะว่าZX6เนี่ยโชคหลังแข็งโชคหน้าค่อนข้างจะนิ่มนะแต่ข้อดีคือZX6มันปรับได้แต่โดยตัว 25R เนี่ยเดิมปรับอะไรไม่ได้เลยแต่ผมว่าถ้าเดิมโรงงานมาถือว่าโอเคเลยโอ้ได้ลมปะโอเคอยู่ผมว่าฟิลอะถามว่าคือถ้าเกิดอยากได้แรงทอร์กที่มันแบบกระโชกห้ากว่านี้ยังไงมันไม่มีทางเครื่องยนต์250 cc มันไม่มีทางแรงไปเหมือนในตัว400 cc 2 สูบอยู่แล้วแหละแม้กระทั่งเอา250 cc ด้วยกันนะเทียบกับนินจา300หรือเทียบกับนินจา250นะที่เป็น2 สูบท้องยังไงมันก็มาดีกว่าในรอบต้นนะครับแต่พอความเป็น4 สูบเรียงอ่ะก็คาแรคเตอร์ชัดเจนคำว่ารถสนามอ่ะแทบจะเข้าโค้งไม่ต้องยกคันเร่งเลยทีเดียว คาแรคเตอร์รถสนามชัดเจนนะครับที่ผมบอกคือมันเปรียบไม่ได้คือถ้าฟิลมันจะถามว่าแรงไหมมันแรงแหละแต่ต้องเข้าใจเครื่องนะอาจจะย้ำคำนี้นิดนึงเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจฟิลแม่ครึ้มมาเชียวมืดมาเลยฝนตกแล้วว้ายโอ้แต่ช่วงล่างนี่โอเคเลยอะแล้วก็ถ้าพูดถึงความคล่องตัวจริงๆถามว่าโจทย์คนที่บอกว่าเอ้ยผมอยากได้ ZX อีก 25R แต่ไม่ลงสนามได้ไหมครับพี่แม่คันนี้ไม่มีกระจกเกลียดจริงๆใช้งานทั่วไปมันก็ได้นะคือเทียบกับZX6อะผมว่าความอึดอัดอะการซอกแซกคล่องตัวอันนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันเล็กอยู่นะอารมณ์เหมือนขับนินจา400อะหรือว่านินจา300นั่นแหละโอ้โหแต่เสียงแม่งผมชอบเสียงว่ะมันนึกถึงสมัยขี่ซูเปอร์โฟร์แต่ก่อนนะแต่แช่รอบ10,000 กว่ารอบแล้วก็ไปเรื่อยๆเลยนะเจ้าถ้าคุณชอบเสียงเงี้ย เสียงแบบอีโมชันมาเต็มกับความเร็วนะครับZX 25โอเคเลยแล้วอยากบอกว่าผมว่าโจทย์บนถนนมันอาจจะยังไม่ได้รีดประสิทธิภาพสูงสุดของตัวรถออกมานะแต่คุณไปขี่ในสนามผมบอกไว้เลยว่าผมขี่ZX 25Rเวลาพอๆกับ600เลยนะคือ600 cc อ่ะทางตรงมันได้เปรียบกว่าเพราะมันเหมือนวืบมันทำความเร็วได้มากกว่าแล้วก็จังหวะแบบจากจุดหนึ่งA ไป B มันไปได้เร็วกว่าแต่สิ่งที่ ZX 25R ผมทำได้ดีกว่า600คืออะไรวะ cornering speed ความเร็วในโค้งผมยกได้ลึกกว่าคือแทบจะยกมันตรงเป๊กเลยแหละแต่จริงผมเห็นพวกนักแข่งที่แบบสไลด์เข้าเลยคันเร่งไม่ยกนะครับแต่ถ้าเป็น600เนี่ยผมจะรู้สึกมันต้องแบบยกเบรกไปละซึ่งเอาว่าถ้าเข้าใจมันเป็นรถที่ขับสนุกเลยทีเดียวแหละเพราะคาแรคเตอร์ของรถฮอนพิค่าแหละคือส่วนใหญ่คนที่โดนขิงมักจะคนที่ขิงเขาไม่ค่อยเข้าใจอะไรเขาเลย ขิงอย่างเดียวว่าทำไมซีซีมันน้อยแค่นั้นก็อย่างที่บอกนะครับผมอาจจะพูดคำนี้นิดนึงเพราะว่าหลายคนถามเมนเข้ามากันเยอะว่าแม่งชอบโดนหาว่า250ไม่แรงอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปอ้าวลืมไปนึกว่าเขาเขียนหนึ่ง แต่เสียงนี่แบบมันเป็นอารมณ์แบบโอ้โหแต่เสียงแบบมันใช่เลยอะแล้วโชคผมว่าโอเคเลยนะไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเลยคนที่ผมบอกเนี่ยแหละคลิปZX6อะโชคต้องทำแต่ตัวนี้ผมว่าโจทย์ใช้ถนนเฟิร์มเลยในสนามแต่ที่ลองขับก็โอเคเลยลองขับก็โอเคเป็นรถที่เอาว่าผมว่าเปลี่ยนยางลงสนามเลยยางไม่ต้องเปลี่ยนเลยยังได้เลยยางผมว่าด้วยกำลังเนี่ยมันไม่ต้องไปซื้อเรียกขนาดต้องใช้ยางสลิกอะไรขนาดนั้นนะครับนอกจากเราจะกดเวลาแบบจริงๆจังๆแต่โดยรวมผมถือว่าเอาเรื่องว่ะแต่พอเปลี่ยนขาคันเกียร์ที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้เหยียบไม่โดนแล้วตอนผมขี่หรือเพราะผมใส่รองเท้าอันนี้นะมึงรองเท้าสนิเกิลทั่วไปนะครับตอนใส่รองเท้าเลนซิ่งคือแบบเหยียบก้านคูคิปเตอร์ตลอดเลยโอเคโดยประมาณแล้วกันเสียงมันเล้าใจดีจริงๆสำหรับเรื่องราคานะครับอย่างที่บอกพูดกลางๆไว้แล้วกัน
ไม่บอกดีกว่าคนชอบด่าว่าผมแท็บเรื่องไม่ยอมบอกราคาแต่หน้าเว็บมันมีครบเลยแล้วตอนนี้หน้าเว็บไซต์เรา www.dbigbike.com ราคาบอกได้เลยว่าดูง่ายกว่าเว็บเก่าเยอะเข้าไปดูรายละเอียดหน้าเว็บได้เลยเผื่อจะหารถรุ่นอื่นๆก็ได้นะครับวันนี้โดยประมาณแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ